สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในแท็บเล็ตนะแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นนะผมจะมาให้ดูเกมผมจะมาแบบผมจะแบบทางเงียบๆนะผมจะไม่พูดนะโอเคนะผมจะไม่พูดอย่างนี้กันเงี้ยเจออันนี้เป็นเกมปืนผมจะปล่อยลิงก์บางเกมให้นะปล่อยลิงก์บางเกมปืนนะอันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์ส่วนอันนี้ก็คายมาสเตอร์นะที่ผมเอาไว้จะต่อคลิปครับนี่อันนี้ก็เป็นเกมที่มันมากๆแต่มันไม่ใช่เน็ตมันมากๆครับแบบเกมนั้นแบบไม่เล่นไม่ได้นะสนุกมากครับนะเกมนี้ไม่ใช่เกมนี้ครับเกมนี้สนุกมากสุดนะเกมนี้สนุกไม่เล่นไม่ได้นะฮะต่อไปจับคุกเราแบบเกมนี้เราต้องมาแหกคุกนะฮะแหกคุกจึ๊บอันนี้เหรอเพิ่งโหลดใหม่ตะกี้เนี่ยโหลดใหม่เป็นเกมแนวแบบยิงปืนอย่างนั้นแหละธรรมดามันนะจำไม่พอ NEON แล้วกดไปเลยในเพจสโตร์นะหาโหลดได้ในเพจสโตร์อันนี้เหรอสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะเนี่ยแต่ว่าเล่น2 คนนะจำไว้ FUNNY นะจบผมจะมารีวิวใหม่นะช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยให้กำลังใจช่องเกมสตูดิโอภูมิด้วยนะครับวันนี้ก็เราก็มาแค่รีวิวเกมเบาๆแค่นี้แหละก็ผมก็มีแค่นี้นะบ๊ายบายเจอกันนะ